กฎกระทรวงกำหนดการสอบสวนความผิดอาญาบางประเภทในจังหวัดอื่นนอกจากกรุงเทพมหานครโดยพนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองพ.ศ. 2554อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาพุทธศักราช 2477 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาฉบับที่ 2 พ.ศ. 2548 อันเป็นกฎหมายที่มีบทบัญญัติบางประการเกี่ยวกับการจำกัดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลซึ่งมาตรา 29 ประกอบกับมาตรา 32 มาตรา 33 มาตรา 34 35 36 41 45 และมาตรา 56 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยบัญญัติให้กระทำได้โดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยออกกฎกระทรวงไว้ดังต่อไปนี้ข้อ 1. กฎกระทรวงนี้ให้ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนด1 ปีนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปข้อ 2. ความผิดอาญาตามกฎหมายดังต่อไปนี้ให้พนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองสอบสวนได้ 1. กฎหมายว่าด้วยกองอาสารักษาดินแดน 2. กฎหมายว่าด้วยการควบคุมการขายทอดตลาดและค้าของเก่า 3. กฎหมายว่าด้วยการควบคุมการเรี่ยไร 4. กฎหมายว่าด้วยการทะเบียนราษฎร 5. กฎหมายว่าด้วยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย 6. กฎหมายว่าด้วยการศึกษาภาคบังคับ 7. กฎหมายว่าด้วยการสาธารณสุข 8. กฎหมายว่าด้วยบัตรประจำตัวประชาชน 9. กฎหมายว่าด้วยภาษีบำรุงท้องที่ 10. กฎหมายว่าด้วยภาษีป้าย 11. กฎหมายว่าด้วยภาษีโรงเรือนและที่ดิน 12. กฎหมายว่าด้วยยศและเครื่องแบบผู้บังคับบัญชาและเจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดน 13. กฎหมายว่าด้วยโรงรับจำนำ 14. กฎหมายว่าด้วยโรงแรม 15. กฎหมายว่าด้วยสัตว์พาหนะ 16. กฎหมายว่าด้วยสุสานและชาปนสถานข้อ 3. ในกรณีที่การกระทำความผิดตามกฎหมายในข้อ 2 เป็นการกระทำกรรมเดียวที่เป็นความผิดตามกฎหมายอื่นด้วยถ้าความผิดอาญาตามกฎหมายในข้อ 2 เป็นความผิดที่มีโทษหนักที่สุดให้พนักงานฝ่ายปกครองทำการสอบสวนการกระทำความผิดอาญาตามกฎหมายอื่นนั้นด้วยข้อ 4. ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดแต่งตั้งปลัดอำเภอผู้ปฏิบัติหน้าที่ณที่ว่าการกิ่งอำเภอหรือที่ว่าการอำเภอเป็นพนักงานสอบสวนสำหรับกิ่งอำเภอหรืออำเภอนั้นวรรค 2. ให้ปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำกิ่งอำเภอหรือนายอำเภอเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนตามมาตรา 18 วรรค 4 และเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบตามมาตรา 140 แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาวรรค 3. ในกรณีที่มีเหตุอันสมควรผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดหรือปลัดจังหวัดซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดมอบหมายจะเข้ามาเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนตามมาตรา 18 วรรค 4 และเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบตามมาตรา 140 แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาในคดีใดคดีหนึ่งที่อยู่ในท้องที่กิ่งอำเภอหรืออำเภอที่อยู่ในจังหวัดนั้นก็ได้วรรค 4. ผู้ว่าราชการจังหวัดอาจขอให้อธิบดีกรมการปกครองแต่งตั้งพนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองในสังกัดกรมการปกครองไปร่วมสอบสวนในคดีใดคดีหนึ่งที่อยู่ในท้องที่กิ่งอำเภอหรือจังหวัดก็ได้ข้อ 5. ในกรณีจำเป็นหรือมีเหตุอันสมควรผู้ว่าราชการจังหวัดใดอาจประสานขอให้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแต่งตั้งพนักงานสอบสวนฝ่ายตำรวจซึ่งมีอำนาจสอบสวนในจังหวัดนั้นเข้าทำการสอบสวนร่วมกับพนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองในท้องที่กิ่งอำเภอหรือจังหวัดก็ได้ข้อ 6.
ในการสอบสวนโดยปกติให้ใช้ที่ว่าการกิ่งอำเภอที่ว่าการอำเภอหรือศาลากลางจังหวัดที่อยู่ในเขตท้องที่กิ่งอำเภอหรือจังหวัดนั้นแล้วแต่กรณีเป็นสถานที่ทำการสอบสวนเว้นแต่เมื่อมีเหตุจำเป็นหรือเพื่อความสะดวกจะไปทำการสอบสวนที่ใดก็ได้ตามที่เห็นสมควรทั้งนี้ให้บันทึกเหตุดังกล่าวไว้ในสำนวนการสอบสวนด้วยข้อ 7 ในกรณีจำเป็นจะต้องควบคุมผู้ต้องหาไว้ในระหว่างสอบสวนให้พนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองควบคุมผู้ต้องหาไว้ณที่ทำการของพนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองเว้นแต่ไม่มีสถานที่ควบคุมเช่นว่านั้นให้พนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองมอบตัวผู้ต้องหาฝากควบคุมไว้ณสถานีตำรวจแห่งท้องที่ที่ทำการของพนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองตั้งอยู่และให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำการควบคุมไว้ข้อ 8 การสั่งคำร้องขอให้ปล่อยชั่วคราวให้เป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและให้นำหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการปล่อยชั่วคราวของสำนักงานอัยการสูงสุดและสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาใช้บังคับโดยอนุโลมเท่าที่ไม่ขัดหรือแย้งกับกฎกระทรวงนี้ข้อ 9 ในคดีที่มีผู้ร่วมกระทำความผิดหลายคนและเป็นคดีที่พนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองได้พยายามสืบสวนสอบสวนหาพยานหลักฐานอย่างเต็มความสามารถแล้วแต่ไม่อาจหาพยานหลักฐานในคดีนั้นได้หรือพยานหลักฐานที่มีอยู่ไม่เพียงพอที่จะดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้งหมดหรือบางส่วนได้พนักงานฝ่ายปกครองอาจพิจารณากันผู้ต้องหาซึ่งไม่ใช่ตัวการสำคัญไว้เป็นพยานทั้งนี้การพิจารณาดังกล่าวให้คำนึงถึงความน่าเชื่อถือของพยานและประโยชน์แห่งคดีด้วยวรรค 2ในการกันผู้ต้องหาไว้เป็นพยานตามวรรค 1ให้พนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองทำความเห็นโดยระบุเหตุผลและความจำเป็นเพื่อขออนุญาตเสนอต่อหัวหน้าพนักงานสอบสวนและผู้ว่าราชการจังหวัดตามลำดับในกรณีที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเห็นควรอนุญาตให้ทำหนังสือเพื่อขอความเห็นจากพนักงานอัยการก่อนที่จะพิจารณาอนุญาตและเมื่อพนักงานอัยการให้ความเห็นแล้วให้พนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองถือปฏิบัติตามความเห็นของพนักงานอัยการวรรค 3ในกรณีที่พนักงานอัยการให้ความเห็นว่าควรอนุญาตให้พนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองกันผู้ต้องหาไว้เป็นพยานและให้สรุปสำนวนมีความเห็นควรสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหานั้นข้อ 10เมื่อพนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองเห็นว่าการสอบสวนเสร็จแล้วให้เสนอสำนวนการสอบสวนพร้อมด้วยความเห็นต่อหัวหน้าพนักงานสอบสวนโดยมิชักช้าและให้หัวหน้าพนักงานสอบสวนเป็นผู้ดำเนินการตามมาตรา140แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาข้อ 11เมื่อไม่ปรากฏว่าผู้ใดเป็นผู้กระทำความผิดให้พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบงดการสอบสวนหรือทำความเห็นที่ควรให้งดการสอบสวนตามมาตรา140วงเล็บ 1แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาในกรณีดังต่อไปนี้ 1. ความผิดอาญาที่มีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงไม่เกิน3ปีและได้สืบสวนสอบสวนติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่า3เดือนนับตั้งแต่วันที่รับคำร้องทุกข์หรือกล่าวโทษให้พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบงดการสอบสวนและบันทึกเหตุที่งดนั้นไว้ 2. ความผิดอาญาที่มีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกินกว่า3ปีและได้สืบสวนสอบสวนติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่า6เดือนนับตั้งแต่วันที่รับคำร้องทุกข์หรือกล่าวโทษให้พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบทำความเห็นควรให้งดการสอบสวนวรรค 2ให้พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบตามวงเล็บ 1หรือวงเล็บ 2ส่งสำนวนพร้อมด้วยบันทึกเหตุที่งดการสอบสวนหรือความเห็นที่ควรให้งดการสอบสวนแล้วแต่กรณีไปยังพนักงานอัยการข้อ 12ให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยรองปลัดกระทรวงมหาดไทยผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยอธิบดีกรมการปกครองรองอธิบดีกรมการปกครองผู้ตรวจราชการกรมการปกครองผู้อำนวยการสำนักการสอบสวนและนิติการกรมการปกครองและผู้อำนวยการส่วนและหัวหน้ากลุ่มงานในสำนักการสอบสวนและนิติการกรมการปกครองมีอำนาจควบคุมตรวจตราหรือแนะนำเพื่อให้การสอบสวนเป็นไปตามกฎหมายวรรค 2ในระดับจังหวัดให้ผู้บังคับบัญชาฝ่ายปกครองตั้งแต่ปลัดจังหวัดขึ้นไปมีอำนาจควบคุมตรวจตราหรือแนะนำเพื่อให้การสอบสวนเป็นไปตามกฎหมายข้อ 13คดีอาญาใดที่ได้ดำเนินการสอบสวนไปก่อนวันที่กฎกระทรวงนี้ใช้บังคับ
ให้ดำเนินการต่อไปตามข้อบังคับกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยระเบียบการสอบสวนคดีอาญาบางประเภทในจังหวัดอื่นนอกจากกรุงเทพมหานครพ.ศ. 2520 จนกว่าคดีจะถึงที่สุดให้ไว้ณวันที่ 12 พฤษภาคม พ.ศ. 2554 อภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีชวรัตน์ชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเหตุผลในการประกาศใช้กฎกระทรวงฉบับนี้คือโดยที่มาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาพุทธศักราช 2477 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาฉบับที่ 2 พ.ศ. 2548 บัญญัติให้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีอำนาจออกกฎกระทรวงเพื่อวางระเบียบการงานตามหน้าที่ในการดำเนินคดีอาญาเป็นไปโดยเรียบร้อยทั้งนี้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับอำนาจหน้าที่ของตนประกอบกับมาตรา 18 วรรค 1 แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาฉบับที่ 5 พ.ศ. 2495 บัญญัติให้พนักงานฝ่ายปกครองชั้นผู้ใหญ่และปลัดอำเภอมีอำนาจสอบสวนความผิดอาญาในจังหวัดอื่นนอกจากกรุงเทพมหานครได้และเพื่อให้สอดคล้องกับภารกิจของกระทรวงมหาดไทยในการรักษาความสงบเรียบร้อยการอำนวยความเป็นธรรมและให้การบังคับใช้กฎหมายตามภารกิจเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสมควรกำหนดให้พนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองทำการสอบสวนความผิดอาญาบางประเภทในจังหวัดอื่นนอกจากกรุงเทพมหานครรวมทั้งทำการสอบสวนร่วมกับพนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองจึงจำเป็นต้องออกกฎกระทรวงนี้